ถ่ายรูปให้คนปล่อยปลาก่อนครับอันนี้ครับปลาอืดตอนนี้นะครับทุกท่านเลยครับถ้าได้ลง อินโฟเซนเซอร์ฝากช่อง ในด้านนี้นะครับกี้หันมากันกี้ สามารถถอ หัน ด มาก่อนครับ ไม่ใช่ถอดครับขาขึ้นไป ขออนุญาตเด้อห้ามฟอกเด้อห้ามฟอกเด้อ ขึ้นไปนะครับถอดรองเท้ากับขาขึ้นไปนะครับ นี่ครับ ให้ ปล่อยปลา ถอดไม่ได้ครับ มันเป็นปลาอะไรครับเนี้ยปลากระพงขาว ครับตรงนี้เราเรียกว่าสวนป่าชายเลนทูลกระบอกครับก็คือ ปลากระพงขาว ในภาพที่เราเห็นครับที่ว่ามันเป็นเหมือนดังทะเลทรายไปแล้วนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับที่เราเพิร์สโฟจับขึ้นมานะครับเดี๋ยววันนี้เราก็ปล่อยพันธุ์สัตว์นะครับเป็นพันธุ์ปลากระพงนะครับเป็นพันธุ์ปลากระพงขาวนะครับก็คือทอดน้ำปลาน้ำมะนาวครับตัวนั้นเลย เอ้ยไม่พูดถึงเรื่องของการกินพันธุ์สัตว์นั้นเนี่ยมีท่านใดมีความเชื่อไหมครับว่าทานสัตว์ไหนจะทานสัตว์ไหนจะไม่ปล่อยพันธุ์สัตว์นั้นอะไรเงี้ยครับถ้ามีความเชื่อผมก็ควรเก็บไว้ก่อนนะครับวันนี้เรามาในเรื่องของการอนุรักษ์เนาะนะครับยิ่งทานสัตว์ไหนนะครับเราควรต้องยิ่งปล่อยพันธุ์สัตว์นั้นกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับให้เขาไปขยายพันธุ์นะครับจะได้ยั่งยืนนะครับเนาะครับยังกินได้อยู่นะครับยังกินได้อยู่เชิญครับนะครับท่านใดมาถึงแล้วก็พับขางเกงรอได้เลยนะครับผม บ่ว่าง โอเค ห้ามฟ้อง น่าจะครบแล้วแหละนะครับก็วันนี้พันธุ์สัตว์ที่เราปล่อยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมันคือพันธุ์ปลาขาวครับโดยพวก ถ่ายรูปไอ้เปิ้ลแน่นั่นน่ะ พันธุ์สัตว์น้ำ พี่จ๋า หรือพันธุ์สัตว์ที่เราปล่อยใน พี่ พื้ นึ น ง ที่ครับจะเป็นพวกพันธุ์สัตว์ มันอยากได้รูป แล้วก็จะได้รับนะครับมาจาก กล้องเพิ่นน่ะดิ พ่อพันธุ์นะครับหรือว่ากรม นั่นดิ ประม กล้องพี่จ๋า นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือจากที่ชาวบ้านเพาะพันธุ์นะครับ วันนี้กระพงขาวนะครับมันเป็นปลาที่แข็งแรงนะครับอยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยอยู่ได้หมดเลยนะครับโดยทั่วไปถ้าอยู่ในน้ำทะเลมันก็จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ก โอ้ ว่า เนี่ยวันนี้เรามาแบบเรา อัน มา นี้พื้นที่ตรงนี้ครับ เรามาจิตอาสา มันจะมี จิตอาสา ปลากระพงขาว ในใต้ทะเลอะครับมันจะมีแนวหินที่เป็นเหมือนลักษณะเนี้ยครับทอดขวางยาวอยู่นะครับแล้วถัดไปด้านข้างนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับมันจะมีแนวปะการังเทียมครับมันเป็นเหมือนโดมครับเป็นเหมือนโดมแล้วก็เป็นรูถ้านึกภาพไม่ออกนะครับหันหลังดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะนั้นนะครับจะมีสารขนาดวางนะครับเพื่อเป็นแนวกันคลื่นด้วยนะครับพันสัตว์น้ำนะครับปะการังอะไรต่างๆมันก็จะเข้าไปเกาะนะครับปัจจุบันนะครับในการปล่อยพันสัตว์น้ำเนี่ยมันกำเนิดมันเกิดขึ้นมาว่า ในพื้นที่ครับมันมีจำนวนพันธุ์สัตว์น้ำลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับมันมีหลายสาเหตุเลยนะครับสาเหตุหลักๆก็คือมันเป็นการจับพันธุ์สัตว์น้ำครับที่อยู่ในฤดูเลยนะครับจับพันธุ์สัตว์น้ำที่อยู่ในช่วงเปราะบางครับช่วงที่มันผสมพันธุ์หรือว่าวางไข่นะครับกินกันไหมครับปู มันคือ ไข่ดองอร่อยมากใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นปูที่มาจากธรรมชาติมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการตัดวงจรชีวิตของพันธุ์สัตว์ชนิดนั้นๆนะครับสองครับในเรื่องของสภาพอากาศครับที่มันเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ อันไหน นะครับ เนี่ยถ่าย อย่างในทะเลเองนะครับมันมี ถ่ายไม่ได้อันนั้นเหมือนเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวเรา ผลทำให้แนวปะการังครับมันฟอกขาว แล้วถ่ายวิดีโอ แล้วก็แหล่งหญ้าทะเลเนี่ยมันตายนะครับมันทำให้พื้นที่อยู่อาศัยของพันธุ์สัตว์น้ำชนิดที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยนะครับมันก็น้อยลงไปนะครับอย่างพื้นที่ตรงนี้เองครับก็มีหญ้านะครับทะเลเหมือนกันชื่อว่าหญ้าตะการน้ำเค็มนะครับปัจจุบันก็ค่อยๆหายไปหมดแล้วนะครับไม่เหลือแล้วนะครับอีกสาเหตุหนึ่งครับคือเรื่องของพันธุ์สัตว์ที่เป็นในเรื่องสปีชีส์ตรงนี้ที่พื้นที่ตรงนี้ครับก็โดนสงกรานต์นะครับเต็มเลยนะครับก็คือหมอคางดำนะครับได้เลยหมอคางดำครับแล้วป่าชายเลนมันคือแหล่งอนุบาลพันธุ์สัตว์น้ำใช่ไหมครับของพันธุ์สัตว์ชนิดต่างๆนะครับแล้วหมอคางดำก็เข้าไปกินนะครับกินแซ่บนะฮะมันเข้าไปกินนะครับพอเข้าไปกินแล้วเกิดอะไรขึ้นพันธุ์สัตว์ก็มีจำนวนลดน้อยลงไปเลยนะครับแทบไม่เหลือเลยนะครับแล้วทางกรมประมงเนี่ยเขามาจัดการนะครับมันจับปลาหมอคางดำตรงเนี้ยได้ไป3 กิโล
ส่วนถัดไป มา ครับห่างกันแค่ประมาณสัก ทำกิจกรรม นะครับจับได้ประมาณ ปลูกปลา นะครับส่วน แล้วก็ปล่อยปลาลงคืนสู่ธรรมชาติ การปล่อยเจ้าตัวขมุกขาวมันจะเป็นพันธุ์ที่เราไม่ ไม่มีครับ 2,000 ในปล่อยเลยครับเหลือปลาน้อยมากนะครับ แต่แบบทำไปเฉยๆอ่ะหมอ มันไม่ได้มีอันนั้นไงเราไม่ได้เป็นแบบคอนเทนต์ เจอไหนก็ถ่ายอ่ะ ไปตรงไหนก็ถ่ายใช่ ปลาขมุกขาวอาจจะต้องจับเป็นคู่นะครับเป็นสามคนช่วยกันนะครับเนาะเราได้พันปลาขมุกขาวมาแล้วนะครับผมเป็นเคยปล่อยปลาไหมครับต้องคืนต้องแหละนะครับต้องคืนแหละเดี๋ยววิธีการแกะยางครับ มันจะมีจุกๆที่เหลืออยู่ครับ แล้วก็ให้เราใช้มือก็ได้ดึงขึ้นไปมือข้างยันออกไปนะครับวิธีการดึงดันนะครับดึงดันนะครับเดี๋ยวมี3 คนจะช่วยกันเลยนะครับผลไม้คนละมือนะครับแกะยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รบกวน ใส่กระบอก ด้วยตอนแกะก็ต้องระวังด้วยอย่าให้ยางตกไปในน้ำนะครับเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับเนาะ อ๋อ แกะยางเรียบร้อยแล้วก็คลายปากถุงออกด้านบนแบบนี้นะครับยังบนข้างล่างนะครับปลาตัวเล็กอยู่นะครับอยู่ในหัวไปซะก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ใช่เครื่องซักผ้านะฮะค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับเสร็จแล้วครับ เราเอาปลาไปปักแค่อุณหภูมิก่อนนะครับเอาไปแช่ในน้ำนะครับปรับอุณหภูมิก่อนนะครับปรับอุณหภูมิก่อนประมาณสัก1 นาทีก็ได้นะครับหรือท่านใดว่างที่ชั่วโมงก็ได้นะครับแช่นะครับ ไม่มี เปื่อยไปข้างหนึงแช่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องถ่ายหมอน้ำมันมีเอ๊ะทำไมดำยัง แช่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช่เหรอ ก่อนแบบนี้ครับเรากำปากถุงไปเลยนะครับ แล้วคว่ำไปเลยทีเดียวแบบนี้ครับปลากับน้ำจะเราออกนะครับอยู่แล้วนะครับปกติเราจะเอาน้ำเข้านะครับที่นี่ไม่ต้องครับคว่ำน้ำสุกเลย แล้วก็เอาทุกถุงอันนี้ถุงลงไปใต้น้ำเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยปลากับน้ำเดี๋ยวมันจะค่อยๆไหลเข้ากันนะครับทีนี้ปกติถ้าเราลิเทครับคือปลามันจะว่ายคนตั้งแต่น้ำขึ้นไปครับ แล้วมันไปเกี่ยวกับนะครับจะทำให้ปลาได้รับบาดเจ็บนะครับถ้ามีปลาติดค้างอยู่ทำไงครับ เอากลับบ้านเอาน้ำเทใส่เข้าไป เอาน้ำใส่เข้าไปครับ แล้วคว่ำแล้วก็ทีออกเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับโอ โอ้ เค รองเท้าหนังราคา เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกท่านพร้อมแล้วแหละนะครับถอดรองเท้า พร้อมแล้ว เดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับอาจจะจับเป็นคู่หรือว่าอะไรนะครับไปช่วยกันนะครับอันนี้พันธุ์น้ำเราเดี๋ยวรับพันธุ์น้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงตัวกันหน้าชายหาดเพื่อถ่ายรูปนะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับไป ระวังมดด้วยนะครับ มันมีมดด้วยระวังด้วยนะครับ เชิญครับ อาจจะสองท่านหนึ่งถุงนะครับ2 ท่าน1 ถุงนะครับ บางท่านอาจจะ3 คนก็ได้นะครับช่วยกัน พี่ชิงนั่นมัน นะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันด้วยนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ พี่ชิงว้าวเอ้ยไม่เห็นคน เชิญครับเชิญครับ อ้าวจะหมดไหมแต่ถ้าใครยังไม่ได้รับปลาครับปลาน่าจะเหลือนะครับ ไม่ต้อง3 คนก็ได้นะครับ2 คนก็ได้1 คนก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาให้ ปล่อยเหยียบดิ หมดนะปล่อยให้หมดนะ ถ่ายรูปอยู่ ไปครับเชิญครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าหาดนะครับด้านบนเลยครับด้านบนไม่ต้องลงทะเลนะครับ ใส่มืออ๋อจำไม่หยิบ ถ่ายวิดีโออยู่ ไม่เป็นไรเอาไป2ก่อน เฮ้ยนู่น ส้มแค่มายื่นให้ผมก็ได้แม่คนหนึ่ง2 ถุงเยอะเลย มาหยิบให้หยิบมาเพิ่มไปให้หมดเลยจ้าไปเลยเลยพี่ เอาแล้ว หมอน้ำมันดำอะมันถ่ายอย่างเงี้ยเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย นี่ต้องทำอย่างนี้คนละถุงนะใครยังไม่หยิบเพื่อนเราถ่ายรูป ครับด้านนี้เลยครับ เชิญนะครับ เป็นป้ายครับด้านนี้เลยครับ โอเคครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ
แดดกำลังดีนะครับแดดกำลังดีเชิญครับเชิญครับเชิญครับพอไหมฮะพอไหมฮะ พอไหมครับ แอมถอยไปไหมแอม โอเคพร้อมนะครับพร้อมนะครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับ รูปนะครับ โอเคครับมองกล้องครับ1 2 3กดไลค์ครับกดไลค์1 2 3มินิฮาร์ทครับ1 2 3 2 บาทครับ2 บาท1 2 3 5 บาทครับ1 2 3เดี๋ยวขอวิดีโอสั้นๆ1 2 3เราเฮ่นะครับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งนะครับโอ้โหกล้องใหญ่มากโอเค1 2 3 เอ้ย โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราทำการแกะยางก่อนนะครับแกะยางก่อนนะครับยางจะได้ไม่ตกลงพื้นยางจะได้ไม่ตกลงน้ำนะครับเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับแกะยางก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วนะครับเดินไปให้ไกลที่สุดนะครับลึกอย่างน้อยประมาณครึ่งแข้งนะครับครึ่งแข้งนะครับ ต้องไปดูวิดีโอพี่ด้วยนะ ต้องไปกดติดตามช่องวิวัฒน์ออนทัวร์ด้วยนะครับ ครับจะอธิษฐานก่อนก็ได้นะครับดึงตรงๆได้เลยนะครับดึงตรงๆทั้งหมดเลยนะครับจริงๆอันนี้ก็เลี้ยงได้นะครับจะเป็นปล่อยครับ